ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนในสมัยที่การคมนาคมทางรถไฟยังคงเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไปรถไฟขบวนหมายเลข4044เส้นทางสายเหนือที่ตลอดเส้นทางการเดินรถนั้นถูกโอบล้อมไปด้วยป่าเขาและธรรมชาติผู้โดยสารที่มาใช้บริการส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านทั่วไปและนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสกับบรรยากาศระหว่างการเดินทางบอมแน็กและนัท3 นักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบทั้ง3ได้ชักชวนกันขึ้นรถไฟเพื่อจะไปเที่ยวที่ภาคเหนือซึ่งการเดินทางด้วยรถไฟนั้นถือว่าเป็นการเดินทางที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สุดนัทเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ร่วมเดินทางในครั้งนี้และเป็นคนที่เสนอให้เดินทางด้วยรถไฟผู้โดยสารที่จะขึ้นรถไฟขบวนหมายเลข4044ปลายทางขุนตาลอีก5 นาทีรถจะออกจากชานชาลาโปรดเตรียมสัมภาระให้พร้อมและยืนรอหลังเส้นสีเหลืองขอบคุณครับทั้ง3 คนได้เก็บสัมภาระขึ้นรถไฟโบกี้13และได้จับจองที่นั่งกันด้วยความที่ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะทำให้นัทได้นั่งแยกกับเพื่อนอีก2 คนเมื่อเจอที่นั่งว่างนัทจึงรีบปรีเข้าไปนั่งในทันทีก่อนที่จะจัดแจงสัมภาระเก็บให้เข้าที่เข้าทางฝั่งตรงข้ามของนัทมีลุงแก่ๆคนหนึ่งที่ดูท่าทางใจดีลุงยิ้มให้นัทอย่างเป็นมิตรแต่ก็แฝงไปด้วยแววตาที่เยือกเย็นอาจเพราะลักษณะภายนอกของแกที่ดูสูบผอมเนื้อตัวมอมแมมดวงตาลึกโบคล้ายคนป่วยจะไปไหนล่ะหนูไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะพวกหนูมากัน3 คนเพื่อนหนูนั่งอยู่ใกล้ๆนี่เองในขณะที่นั่งอยู่นัทก็สังเกตเห็นความผิดปกติของรถไฟขบวนนี้ทั้งที่ผู้คนนั่งอยู่เต็มขบวนแต่กลับไม่มีใครพูดคุยกันเลยสักนิดผู้โดยสารทุกคนต่างนั่งนิ่งบางคนก็มีสีหน้าเศร้าหมองบางคนก็มีสีหน้ายิ้มแย้มจะมีก็แต่เสียงแน็กกับบอมที่พูดคุยกันเฮฮาอยู่2 คนระหว่างที่นัทนั่งคิดอะไรอยู่นั้นก็มีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ๆตัวครับผู้โดยสารนัทผงะเล็กน้อยกับเสียงของคนตรวจตัวที่พูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้งนัดยื่นตัวให้คนตรวจทันทีแต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อพนักงานรถไฟตรวจตัวของทุกคนยกเว้นนัดและเพื่อนๆแต่นัดก็ไม่ได้คิดอะไรมาคิดว่าเขาคงไม่ได้สังเกตพวกตนนัดมองออกไปนอกหน้าต่างดื่มด่ำกับบรรยากาศยามโพลเพลของหน้าหนาวที่ดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้านั่งชมวิวไปได้ไม่เท่าไหร่ฟ้าก็เริ่มมืดจนมองอะไรไม่เห็นไม่นานนัดก็พลอยหลับไปด้วยความเพลียนัดสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงรถไฟที่ชะลอความเร็วจนเกิดเสียงล้อลากยาวบรรยากาศนอกหน้าต่างตอนนี้ดูมืดมิดและวังเวงลมหนาวเย็นพัดโชยผ่านหน้าต่างที่เขานั่งอยู่สิ่งที่น่าแปลกใจคือรถไฟไม่ได้จอดที่ชานชาลาแต่กลับเป็นทุ่งนาท่ามกลางความมืดมิดเมื่อมองไปรอบๆก็พบว่าเหลือเพียงแค่เธอกับตาแก่ที่นั่งอยู่ตรงข้ามเพียง2 คนเท่านั้น
ด้วยความสงสัยว่าเพื่อนทั้งสองหายไปไหนนัทจึงได้เดินไปที่โบกี้ด้านหน้าเพื่อตามหาเพื่อนนัทประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะตอนที่เธอขึ้นรถไฟมามีผู้โดยสารเต็มขบวนแต่ตอนนี้กลับเหลือผู้โดยสารเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนัทเดินผ่านมาได้2 โบกี้ก็เจอกับบอมและแน็กที่กำลังจะเดินกลับที่นั่งพอดีนี่พวกแกไปไหนกันมาอ๋อพอดีรถไฟหยุดกระทันหันก็เลยเดินมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วได้ความว่ายังไงบ้างล่ะไม่รู้สิเห็นเขาจอดให้คนลงกันไม่รู้พวกเขาลงไปไหนกันยังไม่ถึงสถานีเลยในขณะที่ทั้ง3กำลังพูดคุยกันนัทก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ริมหน้าต่างเธอค่อยๆหันหน้ามามองพวกเขาทั้ง3แต่เมื่อสังเกตดีๆก็เห็นว่าเธอหันมาแค่หัวเท่านั้นส่วนลำตัวยังคงนั่งหันหลังให้พวกเขาด้วยความที่เสียขวัญอยู่แล้วนัทจึงรีบวิ่งกลับไปที่โบกี้สุดท้ายก่อนที่เพื่อนๆจะวิ่งตามนัทมาในระหว่างที่พวกเขากำลังวิ่งกลับที่เดิมขบวนรถไฟก็เริ่มเคลื่อนตัวออกไปพวกเองว่ารถไฟขบวนนี้มันแปลกๆไหมวะอย่าพูดเรื่องแบบนี้ในสถานการณ์นี้สิวะพูดยังไม่ทันขาดคำไฟที่ให้แสงสว่างภายในรถไฟก็ดับลงรอบๆตัวของพวกเขาในตอนนี้มีเพียงความมืดมิดและเสียงของรถไฟเท่านั้นบรรยากาศโดยรอบก็เริ่มเย็นเยือกขึ้นมาอยู่ๆแน็กก็ทำหน้าตกใจพร้อมกับชี้นิ้วไปที่หน้าต่างเฮ้ยผีหลอกทุกคนต่างหันไปมองที่หน้าต่างพร้อมกันสิ่งที่เห็นคือยายแก่ตัวผอมแห้งกำลังวิ่งตามรถไฟที่วิ่งด้วยความเร็วสูงรอข้าด้วยจอดรับข้าด้วยพี่ยายแก่ได้พยายามยื่นมือเข้ามาในรถไฟหวังที่จะขึ้นรถไฟผ่านทางหน้าต่างช่วยด้วยพาข้าไปด้วยเมื่อสังเกตดูดีๆก็เห็นว่ายายแก่มีเพียงครึ่งตัวท่อนบนเท่านั้นแกกำลังลอยขนานมากับรถไฟด้วยความเร็วในตอนนี้ทุกคนต่างก้มลงหลบตรงช่องว่างระหว่างที่นั่งด้วยความกลัวนัทได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนคนสติหลุดบอมที่พอจะตั้งสติได้ก็รีบวิ่งไปที่หน้าต่างเพื่อจะปิดกระจกพอปิดกระจกแล้วจึงรีบวิ่งกลับมาหาเพื่อนๆทุกคนก้มหลบด้วยความหวาดระแวงอยู่นานบรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความกดดันอยู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าปริศนาเดินมาตามทางเดินเมื่อได้ยินเสียงนั้นทุกคนก็รีบก้มต่ำกว่าเดิมเพราะไม่รู้ว่าพวกเขากำลังเจอกับอะไรอยู่นัทค่อยๆแอบมองผ่านช่องเล็กๆระหว่างที่นั่งเพื่อจะดูว่าเป็นเสียงของใครเมื่อเพ่งสายตาดูดีๆแล้วก็พบว่าเป็นลุงคนเดิมที่นัทได้เจอตอนที่ขึ้นมาบนรถไฟอีหนูเอ้ยไปอยู่ไหนแล้วล่ะออกมาคุยกับลุงหน่อยนัทที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบก้มตัวลงหลบหลับหูหลับตาไม่มองอะไรทั้งนั้นสักพักเสียงฝีเท้านั้นก็เดินผ่านพวกเขาไปในตอนนี้พวกเขาทั้ง3คนไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวเอาแต่ก้มหน้าก้มตารอให้เวลานี้ผ่านพ้นไปไม่นานรถไฟก็มาหยุดที่สถานีแห่งหนึ่งเมื่อทั้ง3เห็นว่าสถานีแห่งนี้มีไฟเปิดสว่างทั่วสถานีรวมทั้งมีเสียงของผู้คนที่กำลังเดินขึ้นลงรถไฟอย่างมากมายทั้ง3คนเงยหน้าขึ้นมาดูก็พบว่าบรรยากาศในรถไฟตอนนี้ต่างไปจากช่วงเวลาก่อนหน้านี้อย่างมาก
ผู้คนที่ขึ้นมาบนรถไฟดูมีชีวิตชีวาไม่เหมือนกับที่พวกเขาขึ้นมาในตอนแรกทั้ง3คนตัดสินใจลงจากรถไฟและได้ไปถามกับนายสถานีว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนและได้คำตอบมาว่าพวกเขาใกล้จะถึงที่หมายแล้วเหลืออีกไม่กี่สถานีเท่านั้นพวกเขาทั้ง3คนตัดสินใจที่จะไม่เดินทางต่อและได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ทุกอย่างที่เจอให้นายสถานีฟังนายสถานีได้ให้คำตอบกับพวกเขาว่าพวกเขาอาจจะหลุดไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งเป็นมิติที่วิญญาณทั้งหลายต่างก็ใช้รถไฟขบวนนี้ในการเดินทางด้วยเช่นกันรถไฟขบวนนี้ผ่านความเป็นความตายและได้พรากชีวิตผู้คนมามากมายทั้งอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นตามทางรถไฟบ่อยครั้งจะมีคนที่ฝ่าฝืนข้อห้ามสัญจรข้ามทางรถไฟในที่ที่ไม่มีสัญญาณไฟและหมายการแม้รถไฟจะชะลอความเร็วเมื่อวิ่งผ่านเขตชุมชนก็ตามแต่ก็ไม่สามารถเบรกกระทันหันได้เหมือนรถทั่วไปวิญญาณเหล่านั้นอาจเป็นวิญญาณที่เสียชีวิตโดยรถไฟขบวนนี้หรืออาจเป็นแค่วิญญาณที่อยากให้รถไฟขบวนนี้ไปส่งพวกเขาให้ถึงที่หมายพวกเขานั่งพูดคุยกันจนฟ้าสางทั้ง3คนตัดสินใจที่จะไม่ไปเที่ยวต่อและได้นั่งรถไฟขบวนเช้าเพื่อกลับบ้านหลังจากเจอเหตุการณ์ครั้งนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็ยังคงเดินทางท่องเที่ยวโดยรถไฟอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่ได้พบเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นอีกเลยก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องรถไฟขบวนผีหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ